เบบีนาตาชาเป็นโควิดน้องลีก็เริ่มมีอาการซึ่งจริงๆแล้วเราเนี่ยก็ตรวจวันเว้นวันลีเนี่ยกับพี่ฟุกลีเนี่ยระวังที่สุดในโลกที่สุดในโลกที่นี่นะไม่มีใครช่วยอะไรเราได้เลยเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้มีหมอประจำตัวถ้าเกิดว่าคุณเป็นหนักเมื่อไหร่ก็แค่เรียกนายวันกำลังจะเดินตรวจโควิดแล้วค่ะGood job. I know. I'm sorry. สวัสดีครับหายไปนานหน่อยนะฮะสำหรับ EP นี้เพราะว่าเราเนี่ยเดินทางมาต่างประเทศตอนนี้เราเดินทางมาได้ถึงประมาณเดือนกว่าๆแล้วน้องลีใช่ค่ะแล้วก็มีเรื่องเยอะเลยนะคะแล้วก็เราอยากจะมาแชร์ประสบการณ์เพื่อจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนดีกว่านั่นก็คือน้องลีเบบีนาตาชาเป็นโควิดแต่หายแล้วก็คือจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะว่าการมาเป็นโควิดที่ต่างประเทศเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะอย่างแรกเดี๋ยวก่อนให้บอกก่อนนะว่ามาทำไมก่อนมาทำไมเราคือหลายคนอาจจะคิดว่าอยากจะมาเที่ยวหรือเปล่าส่วนหนึ่งอันนั้นคือเป็นส่วนหนึ่งน้อยแต่จริงๆแล้วเนี่ยลีเนี่ยขอผมมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ที่ลูกยังไม่เกิดเลยซ้ำว่าเนี่ยถ้าลูกเกิดเมื่อไหร่นะจะต้องพามาหาคุณทวดเขาก็คือคุณตาคุณยายของลีเพราะว่าอายุเยอะแล้วแล้วก็แบบยิ่งมาช่วงหลังเนี่ยท่านป่วยแล้วอยากเจอหลานเราก็เลยรู้สึกว่าอยากเจอเหลนแล้วอยากเจอเหลนเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ละเราต้องพาเหลนกับทวดเนี่ยมาให้เจอกันหน่อยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจกันว่ามาใช่ซึ่งแพลนตอนนั้นน่ะเราตั้งใจว่าเราเนี่ยจะเดินทางมาทาง LA ก่อนเพราะว่าเรามีบ้านของพี่สาวน้องลีที่ LA นะครับพี่สาวเราก็ตั้งใจว่าจะไปอยู่ที่นั่นก่อนเพื่อไปฉีดวัคซีนให้ครบโดสก่อนให้เราปลอดภัยก่อนที่จะมาเจอคุณทวดนะครับทีนี้เนี่ยเมื่อเราเดินทางมาถึงประมาณปลายเดือน11เนาะน้องลีกับผมเนี่ยก็ไปฉีดวัคซีนเข็ม3กันอีกประมาณแค่รู้สึกจะประมาณ3 วันน้องลีก็เริ่มมีอาการซึ่งจริงๆแล้วเราเนี่ยก็ตรวจวันเว้นวันลีเนี่ยกับพี่ฟุกลีเนี่ยระวังที่สุดในโลกที่สุดในโลกคือเป็นคนที่นอยเรื่องนี้แล้วกลัวโควิดมากๆเพราะว่ามีนาตาชาเราก็กลัวว่าจะเอามาติดเขาเพราะเบบีไม่สามารถฉีดวัคซีนได้นะครับหลายๆคนที่ไม่ได้มีลูกอาจจะไม่ทราบก็คือเนี่ยจะต้องเท้าความก่อนก็คือเป็นคนที่กลัวมากจริงๆแล้วตอนอยู่กรุงเทพนี่คือตั้งแต่นาตาชาเกิดลีไม่ออกจากบ้านเลยแบบหลายเดือนมากๆไม่ออกจริงๆนะคือพี่ฟุกแค่ออกไปซูเปอร์ไปซื้ออาหารมาแล้วทำให้กินแค่นั้นกับพาเขาแบบไปฉีดวัคซีนอะไรเงี้ยหลายเดือนมากๆเลยคือยอมแล้วก็แบบฉีดแอลกอฮอล์ทุกอย่างอะไรขึ้นมาคือฉีดแอลกอฮอล์จนแบบมือเปื่อยเลยค่ะเพราะว่าเรากลัวติดเบบีแล้วทีนี้แบบพอหลังจากนั้นแค่พอมี ATK ก็ยังออกบ้างนิดนึงแต่ทุกคนที่เจอเราต้องตรวจ ATK ก่อนใช่ก็คือเราพยายามใช้คำว่าต้องมีป้องกันที่สุดแล้วทีนี้เนี่ยก็คือพอมาถึงที่นี่เนี่ยพี่อย่างที่บอกครับพอ3 วันปั๊บหลังจากที่ฉีดวัคซีนเสร็จเราก็ไม่รู้นะว่าเราไปติดตรงไหนหลายคนจะถามว่าเราติดตรงไหนคือสิ่งที่ไปนะคือพานาตาชาเนี่ยไปเที่ยวปาร์คครั้งเดียวปาร์คไม่นับไม่มีคนอื่นเลยการออกจากบ้านเนี่ยคือไปปาร์คที่ไม่มีคนแบบมันคือปาร์คในหมู่บ้านคือสวนในหมู่บ้านที่ไม่เจอใครเลย1 ครั้งและตัวลีเองไปซูเปอร์1 ครั้งแล้วก็ไปกินข้าวนอกบ้าน3 ครั้งซึ่งเราไม่รู้จริงๆว่าลีติดตรงไหนแต่ก็ติดแล้วมันก็แสดงให้เห็นนะพี่ฟุกว่ามันก็ติดง่ายเราจะระวังยังไงอะไรยังไงนะถ้าจะติดมันก็คือติดอะค่ะมันมีสิทธิ์จะติดได้จริงๆถ้าถามนะคะว่าอาการตอนติดโควิดเป็นยังไงนะคะก็อย่างตอนแรกเลยที่รู้ตัวก็คือว่าเราจะเริ่มจากการปวดหัวและเหนื่อยทีนี้เนี่ยแต่ลีไม่ได้วัดไข้ก็เลยไม่แน่ใจว่ามีไข้หรือเปล่าทีนี้รู้สึกว่ามีไหมถ้าวัดวันแรกน่าจะมีเพราะวันนั้นรู้สึกแบบเหนื่อยมากมันเหนื่อยเหมือนเพลียทั้งวันที่ออกไปสวอป PCR แล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยมันก็คือบวกกับความเครียดแล้วก็ไอแห้งๆนิดเดียวค่ะแล้วก็เริ่มเจ็บคอนิดหน่อยลีไม่มีไข้หลังจากนั้นไม่รู้สึกว่าตัวเองมีไข้เลยมาหนักอีกทีวันที่นาตาชาถูกเอาตัวไปโรงพยาบาลแล้วก็รู้ว่านาตาชาเป็นโควิดวันนั้นคือรู้เลยว่าแบบอาการหนักมากเพราะว่าคอก็คือจากที่ไอแห้งๆน้อยๆกลายเป็นเจ็บหนักแล้วก็เหมือนมีเสมหะและไอเพิ่มขึ้นมาเลยรู้เลยว่าเวลาเราพักผ่อนไม่พอมาติดกันมันจะทำให้อาการเราหนักขึ้นด้วยค่ะพูดตรงๆตอนนั้นมันห่วงลูกมาอยู่แล้วแหละตั้งแต่รู้ว่าเราเป็นแต่ว่าพอรู้ว่าลูกเป็นมันยิ่งไม่ได้หลับไม่ได้นอนเข้าไปอีกมันก็เหมือนห่วงเข้าไปอีกแล้วมันก็ทำให้อาการเราหนักขึ้นแต่ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าไม่ได้แล้วเราต้องหาช่วงที่พักจริงๆเพราะเราเองก็แย่อยู่แล้วถ้าเราไม่พักเลยมันก็มีสิทธิ์จะแย่ขึ้นก็เลยแบบพยายามนอนยาวนิดหน่อยพ
พอตื่นขึ้นมาอาการคอหนักๆดีขึ้นนะคะเนี่ยก็เลยอยากจะแชร์ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราป่วยโดยเฉพาะเป็นโควิดต้องพยายามพักผ่อนให้มากที่สุดอย่างของลีเคสลีมันค่อนข้างต่างจากคนอื่นตรงที่ว่าเราเป็นปุ๊บแล้วยิ่งพอลูกมาเป็นแล้วต้องมาดูแลลูกมันเลยทำให้ไม่ได้พักมันเป็นการที่คนเป็นโควิดแล้วไม่ได้พักมันเลยทำให้หนักแต่พอเราพยายามพักนิดนึงปุ๊บอาการมันก็ดีขึ้นทันทีแล้วก็กลายเป็นว่าอาการลีตลอดทางเนี่ยก็คือไม่ได้มีไข้แล้วก็ไอแห้งบ้างแต่ที่เป็นหนักๆเลยทุกครั้งเนี่ยในหลายๆวันอาการลีจะมีอยู่ประมาณแบบ5 วันนะคะแต่ว่าที่เป็นอยู่ตลอดคือเดินนิดนึงก็เหนื่อยหอบแล้วก็เสมหะมีแค่บางช่วงที่เครียดเรื่องนาตาชาค่ะพอได้นอนดีขึ้นมันก็เริ่มดีขึ้นอาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆจนถามว่าตอนนี้ผ่านมาประมาณเดือนนึงแล้วนะคะก็ถามไม่เหนื่อยแล้วก็คือทำอะไรก็ไม่ได้รู้สึกว่าทำอะไรนิดนึงเหนื่อยแล้วอาการปกติดีทุกอย่างหลังจากเป็นเนี่ยที่เริ่มหายเหนื่อยเนี่ยก็คือประมาณสัก 2-3 อาทิตย์อะค่ะถึงจะกลับมาปกติสุดพอต้นเดือนใช่ไหมครับก็น้องลีก็วันที่บอกติดโควิดไปคือลีรู้เพราะว่าอยู่ดีๆตื่นมาเนี่ยค่ะก็คือรู้สึกว่าทำไมวันนี้คือมันปวดหัวแล้วมันเหมือนอยากจะนอนแต่ด้วยความที่เราเป็นคนนอยมากอยู่แล้วและนี่พก ATK มาจากกรุงเทพเยอะมากแบบเยอะมากใครอยู่ในบ้านคือเราต้องตรวจทุกๆ 2-3 วันอยู่แล้วเพราะว่ากลัวฉะนั้นเนี่ยพอลีแบบเริ่มปวดหัวปุ๊บลีก็วิ่งลงไปตรวจ ATK นั่นแหละเราก็ถึงรู้ว่าเราก็รู้ทันทีเลยว่าน้องลีเป็นนี่ก็ช็อกสิทีนี้ผมก็วุ่นวายในการที่ว่าเราเนี่ยก็พยายามบุ๊กที่จะไปตรวจPCR test นะครับซึ่งเขามีให้ฟรีนะครับเราก็สามารถเสิร์ชได้ว่า PCR test แต่มันต้องก่อนเวลาแบบบ่ายๆนิดนึงก็คือพยายามจนหาเจอแล้วก็ไปตรวจวันรุ่งขึ้นเขาจะโทรมาบอกครับว่าเราเป็นไม่เป็นซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นซึ่งตอนนั้นสิ่งที่ทำคือเราเอาน้องลีเนี่ยแยกไปไว้ในห้องใหญ่แล้วผมก็คอยส่งอาหารนั่นคือวิธีที่ดีที่สุดที่ทำได้นะตอนนั้นวันนั้นก็คืออย่างที่พี่ฟุกบอกก็รีบไปทำ PCR แล้วมันก็คอนเฟิร์มแล้วก็ตรวจ ATK 3 อันมันคงใช่แล้วล่ะบวกกับแบบเหนื่อยปวดหัวไปซื้อจานกระดาษพวกมีดอะไรพวกนี้ที่ส่งมาแล้วเราไปกินในห้องได้อะไรเงี้ยนะคะครับก็วุ่นวายในการที่ต้องไปซื้อเตรียมของสมมติใครที่เป็นนะฮะที่อเมริกาจะมีทิปส์นะคะก็คือว่าอย่างนี้ครับเราไม่เหมือนที่เมืองไทยที่จะมีแบบ hospital คือเป็นก็คือรักษาตามอาการเหมือนหวัดแต่ถ้าเราเป็นหนักนะครับก็เขาก็จะให้เรียกรถพยาบาลแล้วก็ไปนอนโรงพยาบาลเลยคือมีแค่นี้เลยโอ้โหเครียดเลยเพราะว่าแบบเราอยู่ที่นี่เนี่ยอย่างเดียวนะที่เขาถามเราก็พยายามหาโรงพยาบาลเพราะว่าเฮ้ยถ้าเป็นหนักจะทำยังไงแถมมีเบบีเราก็อยากพรีแพร์ล่วงหน้าว่าเฮ้ยแล้วถ้าลูกติดขึ้นมาจะทำยังไงโทรหาหมอ 3-4 ที่อะค่ะตอบเหมือนกันหมดว่ามีประกันไหมแล้วก็คุณเคยหาหมอไหนมาพอบอกว่าเราไม่ได้มีหมอที่นี่หมอก็จะบอกว่านั้นให้คำปรึกษาไม่ได้เพราะว่าเขาจะให้คำปรึกษาเฉพาะลูกค้าเขาที่เป็นแบบเคยมาหาซึ่งลูกค้าเขาเต็มด้วยนะคือเหมือนว่าหมอแต่ละคนเนี่ยเราโทรเช็คก็ต่อให้หมอที่เพื่อนแนะนำมาเป็นหมอที่แบบเข้าใจคนเอเชียนเนี่ยจะเป็นหมอเอเชียนบ้างหรืออะไรเงี้ยครับก็คือเต็มแล้วก็เมื่อกี้น้องลีพูดถึงประกันก็คือเราก็ทำประกันการเดินทางมาแล้วแต่ผลปรากฏว่าประกันการเดินทางจะ activate ถ้าเกี่ยวกับโควิดหลังจากที่15 วันเป็นต้นไปซึ่งน้องลีเป็นก่อน15 วันสรุปก็ต้องขอพักเบรกนะฮะดูนาตาชาดูจะง่วงอ้าวทำไมยิ้มแล้วล่ะก็เอาไงกันแน่คะลูกเนี่ยนาตาชาได้เวลานอนแล้วนะคะเดี๋ยวเอานาตาชาไปนอนนิดนึงจะหลับแล้วยิ้มสู้ไงสไตล์นาตาชาหน้าตาอย่างนี้คือไม่รอแล้วล่ะบ๊ายบายนะคะทุกคนบ๊ายบายหนูไปนอนก่อนนะคะก็คือแยกกักตัวนะคะลีก็จะอยู่ในห้องหนึ่งโดยไม่ออกมาเลยแล้วก็สิ่งที่ทำเนี่ยก็คือพี่ฟุกเนี่ยก็จะเตรียมซื้อจานกระดาษแล้วก็อาหารมาส่งให้หน้าห้องปลอดภัยกว่าว่าถ้าเราจิ้มจานกระดาษปุ๊บแล้วก็ทิ้งในห้องเลยแล้วสิ่งที่จะรวบออกไปนอกห้องมันก็จะเป็นถุงขยะถูกไหมคะวิธีนี้ก็จะเป็นทิปนะคะว่าถ้าใครต้องกักตัวเองก็การที่เรากินด้วยจานกระดาษก็จะเซฟกับคนล้างแต่ว่าของเลียก็จะมีอีกอย่างหนึ่งด้วยเพราะว่าเลียให้นมลูกอยู่จริงๆแล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคนเป็นโควิดนะคะให้นมลูกได้และจริงๆให้เข้าเต้าได้นะก็เลยตัดสินใจว่าให้กินนมอยู่แต่ไม่ให้เข้าเต้าดีกว่าเพราะเราก็มีพี่เลี้ยงที่ว่าให้ช่วยป้อนให้อันนี้น่าจะปลอดภัยที่สุดก็คือว่าแต่ยังไงก็ต้องเซฟนะคะสิ่งที่ลีทำคือก่อนที่เราจะปั๊มนมเนี่ยก็ล้างมือแล้วก็แอลกอฮอล์อีกทีก่อนใส่มาสก์ด้วยนะคะรวบผม
เซฟทุกทาง แล้วก็ผมซื้อถุงมือมาแบบเป็นหลายกล่องอะถุงมือเยอะมาก ค่ะ ถุ ก็ งมือ คื เย อ อะ ว่าม าก ถุงมือด้วย แล้วก็พอเราปั๊มนมเสร็จเนี่ยตอนจะเก็บเนี่ยรีแอลกอฮอล์อีกทีนึงแล้วรีเช็ดด้วยผ้าเปียกแอลกอฮอล์ที่ด้านนอกของที่ปั๊มนมเพื่อเป็นการเซฟต่อพี่เลี้ยงที่จะมารับต่อทางเขาก็จะมีถุงมือนะคะ แล้วก็ผ้าเปียกแอลกอฮอล์ก็คือว่าก่อนที่เขาจะรับของเรา ก็คือว่าใส่ถุงมือด้วย แล้วก็เช็ดผ้าเปียกแอลกอฮอล์ที่ขวดอีกทางหนึ่งเท่ากับว่าเราเช็ดมา2ทางก็คิดว่าวิธีนี้เป็นเซฟสุดๆละที่จะให้นมลูกได้โดยการที่เขายังไม่ต้องแบบไปกินนมผงระหว่างนั้นนะคะที่รอผลก็ทำวิธีนี้ จะชาใจเย็นลูกรัก จ้าไม่ได้จะขาเป็นกับแม่ไม่ได้ค่ะ แล้วก็คราวนี้ก็คือผลก็ออกมาก็ไม่ผิดคาดเขาก็บอกว่า ก็คือว่าเป็นพอเรารู้ปุ๊บแล้วแต่คราวนี้แหละ ทุกคนเนี่ยที่จะเครียดกันเลยก็คือเริ่มเป็นห่วงน้องหนักมากกันขึ้น เพราะว่าคิดแล้วว่าคือถ้าแม่เป็นเนี่ยน้องน่าจะยากที่ว่าจะไม่เป็น แต่ว่าระหว่างนั้นก็คือทุกคนในบ้านก็คือต้องคอยสังเกตอาการน้องอย่างใกล้ชิดนะคะ ก็วัดไข้ตลอด Baby Natasha ยิ้มได้อยู่เลยค่ะก็อี แต่ว่าระหว่างนั้นนะคะ ก็ไม่ได้ไม่เจอหน้าน้องหรือพี่ฟุก100%นะเพราะว่าโชคดีว่าห้องที่กักตัวเนี่ยมันเป็นมีระเบียงก็คือขอเจอหน่อยเพราะว่าแบบคิดถึงมาก เพราะว่าแบบปกติไม่เคยห่างกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบอยู่ประกบติดกันตลอดอย่างเงี้ยตอนแรกวันแรกคือแบบไม่เจอแล้วอ่ะมันก็คิดถึงทีนี้เราก็ขอแบบทักทายลูกผ่านระเบียงเอาก็ยังดีนะคะว่าได้เจอหน้า อยากเจ บ้า อง ลูกเถอะ เพราะ ไม่ได้อยากเจอพ่อเท่าไหร่หรอก ก็อยากเจอพ่อด้วย แล้วก็แต่ว่าเรามีวิดีโออยู่ตลอดอย่างแบบแล้วลีคือแบบลีก็จะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ห่างนะ ผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือนกับตอนที่ผมเป็นโควิดอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันยังใกล้กันอยู่อ่ะ เพราะว่า อยู่ในบ้านเดียว อยู่ กั ในบ้าน นเดียวกัน แล้วก็ผมก็มาส่งอาหารให้ ค่ะ แล้วก็วางก็น้องลีก็เปิดประตู แล้ว มาก็เจ ถ้า อ อยากเจอ ถอยไป มาก ไกล ๆก็แบบโทรพี่ฟุกแบบช่วยมาตรงระเบียงเอาลูกมาตรงระเบียงให้ดูหน้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าที่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยคือลีก็จะยิ่งแบบดูกล้องตลอดคือมันจะมีกล้องวงจรปิดในบ้านอยู่แล้ว ก็จะดูเขาทำอะไรอยู่คือมันคิดถึงมากแล้วมันห่วงด้วยแหละว่าแบบลุ้นอะหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์ที่แบบว่าเขาจะไม่เป็นอะไร ก็จะแบบไปสังเกตตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย ครับ แต่ปาฏิหาริย์ก็ ไม่ได้มีจริง ไม่มีจริง ก็น้องราชาก็ติดนะครับ หลังจากนั้นวันประมาณ3 วันราชาก็เริ่มมีอาการ อยู่ดีก็คือไข้ขึ้น พอเขาเริ่มมีไข้สูงปุ๊บเนี่ยตอนนั้นน่ะพี่ฟุกก็ป่วยด้วย และอยู่ดีวันนั้นเนี่ยผมขับกลับมาจากการที่ไปซื้ออาหารหรือซื้อของเข้าบ้านเนี่ยซื้อพวกอะไรนะที่เราต้องใช้อะที่ยูต้องใช้คือคนที่เป็นโควิดอะจะอยากได้อะไรแบบเนี้ยเช่น ที่ล้างจมูกยาโน่นยานี่หรือแบบ ใช่ยังไม่ได้พูดตรงนี้คือเป็นโควิดนะคะอย่างตอนนั้นน่ะอาการลีอ่ะก็คือว่าลีเป็นมันจะเหนื่อยมากคือเหมือนขยับอะไรนิดนึงมันก็จะเหนื่อย บวกกับมันรู้สึกแห้งอ่ะเหมือนหายใจแห้งไปหมดอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องการ air purifier หมายถึงแบบ แล้วก็ humidifier นั่น humidifier เรามีทั้ง purifier มีทั้ง humidifier เพื่อเพิ่มความชื้น แล้วก็ลีก็จะรู้สึกแบบเริ่มเจ็บคออย่างเงี้ยค่ะแล้วมันเหนื่อยพี่ฟุกก็ต้องไปซื้อยาให้เพราะว่าที่นี่นะไม่มีใครช่วยอะไรเราได้เลยเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้มีหมอประจำตัว ถ้าเกิดว่าคุณเป็นหนักเมื่อไหร่ก็แค่เรียกนายวันๆก็คือรับเข้าแบบเป็นหนักถึงจะมีเรียกนายวันๆมานะ ซึ่งวันนั้นอะที่บอกก็คือว่าผมอะไม่เคยเป็นแบบนี้อยู่ดีมันน็อกคือมันอาจจะเดินทางมาแบบนานแล้วผมอะก็ทำหน้าที่ซื้อของทำโน่นทำนี่ แล้วก่อน ยกกระเป๋าอะไรแบบ บ้าน นี้ มีเรื่องวุ่นวายเยอะมาก สรุปก็คือผมอะแต่มันเหนื่อยอะมันเหนื่อยแบบลุกไม่ขึ้น พว อะ กบอกว่าจะเป็นลมอย่างเดียวเลย ใช่มันรู้สึกแบ แต่ บ ว่าตอนนั้น แย่ เนี่ยลีมีพี่สาวอยู่ด้วยในบ้านนั้นเนี่ยเขาก็แบบกับพี่เลี้ยงดูแล้วว่าน้องไข้สูงเขาก็แบบเอาไงลี แล้วป ส่ ก วน ติ ลีอ่ะก็ลงมาไม่ได้คือมันห่วง ลี มาก ต้องอยู่ในห้องไง เรากักตัวไงก็คือแบบเอาไงดีอ่ะเรียกรถพยาบาล แล้วด้วยความที่ว่าน้องก็เป็นสุ่มเสี่ยงเป็นโควิด ก็ไปโรงพยาบาลพร้อมลูกด้วยการนั่งรถพยาบาลเหมือนผมเป็นคนป่วย ซึ่งวิธีก็คือว่าผมอะต้องไปนั่งเหมือนบนเกอร์นี่เหมือนที่เราอุ้มลูกเหมือนผมเป็นคนป่วย แล้วผมอุ้มลูกเป็นเหมือนซีทเบลให้ลูก แล้วก็นั่งไปก็คือไปด้วยกันไปที่โรงพยาบาลไปอยู่ในห้องฉุกเฉินแล้วลี่อยู่บ้านพยายามโทรหาผม จะช็อกอ่ะเพราะว่า
ยังไงคะ ไอก็ตรวจแล้วนะ แต่พี่ฟุกตรวจแล้วว่าไม่เป็น ไม่เป็นผมก็งงว่าเอ๊ะผมเป็นอะไรทำไมมันน็อกกระทันหันโอเคมันบังเอิญที่จะต้องเป็นอย่างนี้เนาะ พี่ฟุกตรวจทั้ง ATK และ PCR พร้อมกับลี ว่าไม่เป็น ทีนี้พอตรวจอีกทีที่โรงพยาบาลครับ อันนี้ผลเร็วมาก1 ชั่วโมง ใครตรวจบ้าง พี่ฟุก พี่ กับ ฟุกนาตาชาแล้วก็พี่เลี้ยงด้วย ตรวจพร้อมกันหมดเลย ค่ะ ก็ผลออกมาว่าเด็กหญิงนาตาชาเป็น กำลังจะเดินตรวจโควิดแล้วค่ะพี่เขาจะตรวจโควิดอยู่นะคะ Good job. I know. I'm sorry. พี่นาตาชาโดนสวนก้นไปนะคะ ตรวจอุณหภูมิแล้วก็เขาบอกว่าอุณหภูมินาตาชา99 กว่าปกติเขาบอก no fever มันก็เลยบ่นเลยโดน2 รอบเนี่ยเพราะว่ามันดังไม่ดังตอนแรก ทีนี้เนี่ยพอกลับไปเนี่ยมันก็ต้องคิดหนักแล้วว่าเราจะดูแลลูกกันยังไงคือตอนนั้นผมก็จะหนักหน่อยก็คือต้องออกไปซื้อข้าวซื้อของซื้อยาซื้ออะไรมาให้ ซึ่งตามกฎของอเมริกาให้เข้าใจกันทุกคนก่อนว่า ถ้าคนที่ฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มแล้วไม่ต้องกักตัว ถ้าไม่มีอาการนะ เล่ากันก่อนว่าก่อนมานะคะ จริงๆแล้วพี่ฟุก ฉีดซิโนฟาร์ม ซีโนฟาร์ม 2 แล้วลีฉีดโซนิบัต2 แล้วเราก็มาฉีดไฟเซอร์กันอีก1 เข็มเป็นเข็มที่ 3 ที่นี่ ใช่ แล้วก็กำลังจะฉีดเข็มที่ อ่า 4 แต่ตอนเนี้ยณตอนที่ถ่ายพี่ฟุกฉีดไปแล้วนะ4 ผม4 บวกโควิด ส่วนลีเนี่ย 3 บวกโควิด 3 บวกโควิด แล้วก็รอวันที่จะไปฉีดเข็มที่ 4 ได้ อันนี้เป็นความรู้ไปด้วยนะคะว่าถ้าเกิดว่าคนเป็นโควิดระหว่างการฉีดวัคซีน ควรจะรอ 1 เดือนหลังเป็นโควิดก่อนถึงจะไปบูสต์เข็มที่ 2 ของไฟเซอร์ได้ แต่ณวันนั้นน่ะพี่ฟุกโอเคเขา3 เข็มแล้ว ก็คือว่าจริงๆกฎของที่เนี่ยก็คือไม่ต้องกักตัว แล้วก็ตรวจตลอด แล้วตรวจทุกวันอยู่แล้ว ว่าไม่เป็น เพราะว่าเราจริงๆนะเราก็คิดว่าเราคงจะไม่รอดหรอกพูดตามตรงเพราะอยู่บ้านเดียวกัน ค่ะ นะแต่ว่าพอเราตรวจทุกวันเราก็ระมัดระวังตัวเป็นพิเศษเวลาออกไปข้างนอกนะฮะแล้วก็พอเราตรวจก็จริงๆก็ไม่ แต่ เป็น ก็ไปแค่ซื้อยาซื้ออาหารให้พวกเราเข้าบ้านนั่นแหละ หลังจากที่วันนั้นเนี่ยตรวจที่โรงพยาบาลเนี่ยผลของพี่เลี้ยงยังไม่มา เพราะว่าของผมของนาชาเนี่ยมาภายใน1 ชั่วโมงแล้วแสดงว่าตรวจพี่เลี้ยงด้วยสินะครับวันรุ่งขึ้นก็เราก็ตรวจปรากฏว่าก็เป็น ค่ะ สรุปคือตอนเนี้ยเป็น3 คน ในบ้านเนี่ยคือติดกันหมดยกเว้นพี่ฟุ๊กพี่สาวหลายๆคนอาจจะงงพี่สาวที่บอกพอว่าพอรีเป็นปุ๊บเขาก็แยกตัวออกจากบ้านไปแล้วทีนี้ในบ้านก็ เหลือ4 คน แค่4 คนเนี่ยแหละค่ะพอพี่เลี้ยงกับนาตาชาเป็นนะเนี่ย ผมก็บอกว่า จากห้องแล้วนะ ผมบอกว่ามันไม่มีความจำเป็นต้องกักตัว เพราะว่าแบบไม่มีประโยชน์แล้วแล้วก็จะได้มาดูแลลูกด้วยอะไรเงี้ย คือช่วงระหว่างที่รู้ว่านาชาเป็นแต่ว่าพี่เลี้ยงยังไม่รู้และช่วงนั้นก็คือเป็นช่วงที่แบบลีก็อยากเจอลูกมากแต่วันแรกยังคิดว่าคือนาตาชาจริงๆเจอลีได้แล้วแต่ เพราะว่าเป็นแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเปิดมาเจอผู้ใหญ่เนี่ยต้องอุ้มมาเจอฉะนั้นมันจะทำให้ มันไม่มีคนกลาง มันไม่มีคนกลางคือเหมือนเราก็กัดฟันอีกสักนิดเพื่อที่ว่าให้พี่เลี้ยงกับพี่ฟุ๊กปลอดภัยโดยการที่ว่าไม่มาเจอเราดีกว่าก็กัดฟันอีกหน่อยแต่ว่าระหว่างนั้นพี่ฟุ๊กเขาก็แบบเขาก็เห็นใจอยากให้ลีได้เจอลูกอะไรเงี้ยแล้วก็รู้ว่าแบบทั้งลูกทั้งแม่คิดถึงกัน ผมก็อุ้มไปส่ง ใจมาฮัก 피가 부부 으이 피가 부부 แต่ว่าสุดท้ายก็คือพออย่างที่บอกอีกวันหนึ่งพอพี่เลี้ยงเป็นแล้วคราวนี้ไม่ต้องกักตัวกันแล้วทีนี้เราก็ช่วยกันดูแล ผมก็ตัดสินใจว่าวิธีที่ง่ายที่สุดและดีที่สุดก็คือทำอย่างที่บอกก็คือ เราตัดสินใจแบ่งบ้านกันคนละฝั่งแล้วแบ่งโซนแล้วผมก็แยกอีกห้องหนึ่งมันมีห้องเหลือพอดี มันก็เลยกลายเป็นทุกอย่างมันก็ลงล็อกของมัน นาตาชาเวลากินของโปรดโอ้โหขาโอ้โหไม่ได้ ผมเนี่ยไปหายาก็คือลูกเราก็มีน้ำมูกเป็นไข้ ดูหายใจ แล้ว ลำ ก็ บาก ไอแต่จะบอกให้ว่าเบบีไม่มียาอะไรเลยนะครับ เขาบอก ย ว่าก เว้นยาแก้ไข้ แค่นั้น ให้แค่นั้น ที่เหลือผมไปหาได้เป็นเรเมดี้ก็คือเหมือนยาสมุนไพรอะไรเงี้ยคือไม่มีตัว active ingredient ของยาคือไม่มียาแต่เป็นสมุนไพร มันเลยห่วงกันมากเพราะว่าแบบเราไม่รู้เลยว่าเขาเป็นอะไรมากแค่ไหน หลังจากนั้นพอสัก 3-4 วันทุกคนเริ่มอาการดีขึ้น พ่อลูกนะคะ เดี๋ยวแดดดี้ดูแลหนูเองนะ หนูไม่ต้องกลัวนะ 8 เดือนของแดดดี้นะคะ วันนี้หนูเริ่มดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูนะคะนาตาชา
นาตาชาแข็งแรงนะต้องไม่เป็นไรนะนาตาชาสู้ๆค่ะไหนฟ้องแม่สิเป็นยังไงบ้างมันคือโอ อันนี้นะคะก็คือว่าวิธีที่เราจะประทังเด็กที่เป็นโควิดนะคะถ้าไม่ได้มีอาการยังไม่ได้มีอาการหนักก็คือว่าตรวจวัดไข้บ่อยๆเลยนะคะเพราะว่าถ้าเด็กไข้ขึ้นสูงจะอันตรายเราต้องวัดไข้เรื่อยๆแล้วก็พอเขามีไข้เนี่ยต้องเช็คตัวเรื่อยๆแล้วก็ให้ยาแก้ปวดหัวก็คือไทลานอลพยายามสมมติอย่างที่บอกถ้ามีสมุนไพรอะไรที่พอจะช่วยเขาได้เรื่องไอเรื่องน้ำมูกอย่างเงี้ยค่ะ ล้างจมูกได้ ก็ต้องให้เขาแล้วก็อีกอย่างที่ได้ก็คือฉีดจมูกด้วยน้ำเกลืออ ม มันที่นี่เขาจะมีขายนะคะ ก็คือฉีดจมูกด้วยน้ำเกลืออย่างเงี้ยมันน้ำมูกเขาจะออกมา ทำไมต้องล้างจมูก คือการที่ล้างจมูกเนี่ยมันทำให้น้ำมูกของเราเนี่ยมันไม่ไหลลงคอ เมื่อเราไหลลงคอปั๊บเนี่ยเราจะเกิดอาการระคายคอ เราก็เลยไอออกมาโดยธรรมชาติ อันนี้คือคุณหมอหูตาคอจมูกเขาแนะนำผม แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมากๆนะคะ ก็ให้ดื่มน้ำบ่อยๆค่ะส่วนถ้าถามว่าลีเป็นสายพันธุ์อะไรกันนะคะ อันนี้ไม่รู้เลยตอบไม่ได้เพราะว่าเราถามไปที่โรงพยาบาลเหมือนกันว่าเป็นสายพันธุ์อะไรเขาบอกว่าอันนี้ตอบไม่ได้เพราะว่าเราจะไม่เช็คคือสรุปก็คือว่าเขาไม่ได้ตรวจสายพันธุ์นะคะเวลาเขาตรวจสวอปโควิดเนี่ย ก็คือเป็นหรือไม่เป็น เป็นหรือไม่เป็นเขาบอกว่าโควิดก็คือโควิดก็ไม่ได้มาบอกว่าสายพันธุ์อะไร นี่แหละก็คือมาเป็นอุทาหรณ์นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเราแบบระวังยังไงอะไรโอ้ยระวังถึงขั้นแบบจะเป็นโรคเครียดเอาจริงๆเพราะว่า ผมเป็น ฮะ เพราะน้องลีเป็นหนักมาก คือผมแบบไม่ไหวลีมันฉีดทุกอย่างจนเหม็นแอลกอฮอล์ไปหมดทั้งบ้าน คือหายใจไม่ออกเลยเวลาของมาที่บ้านทีนึงลีฉีดหนักมากจริง ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าไหนๆแบบเราก็โชคร้ายว่าแบบอาจจะไปพลาดตรงไหนก็ไม่รู้ทีเนี้ยเขาก็ไม่เคยได้ไปไหนเลยตั้งแต่เขาเกิดไม่ได้แบบไปเปิดโลกเลยมีแค่แบบไปเขาใหญ่ทีเดียว ซึ่งก็อยู่แต่บ้านอยู่แต่ในบ้านเลย เขาเกิดมาในต้องบอกตรงคือเขาเกิดมาในช่วงที่โลกมันไม่ปกติเนาะ ตั้งแต่เกิดก็คือแทบจะไม่มีคนได้มาเยี่ยมเลยแล้วก็แบบตั้งแต่เคสตอนที่เขา10 วันแล้วพี่ฟุ๊กไปติดโควิดเนี่ยก็ทำให้ผู้ใหญ่ของเราหรือแบบคนใกล้ชิดก็ไม่ค่อยกล้าเจอด้วยเพราะกลัวเอาโควิดมาติดอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้เปิดการเยี่ยมให้เขาเจอใครเท่าไหร่มีแค่ช่วงหลังๆที่แบบได้ไปเจอแบบพ่อแม่ลีนิดหน่อยเราก็รู้สึกว่าไหนๆก็ไหนๆว่าแบบมาถึงเราก็โชคร้ายกันแล้วอย่างเงี้ยว่าเราติดโควิดไป คุณ แล้ว พ่อน้องลีบอกเลยไปเที่ยวเลยไปเที่ยวทั้ง คือเหมือนกับว่าเราเก็บตัวกันมานานจริงๆเก็บตัวเขามานานจริงๆแล้วสุดท้ายติดช่วงที่ติดช่วงแรกเนี่ยคุณหมอทุกคนจะบอกว่า 1-3 เดือนแรกเนี่ยค่ะภูมิจะสูงสุดแล้วเบบีเนี่ยเขาฉีดวัคซีนไม่ได้เหมือนเราไปอีกนานใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ยภูมิของเขาอย่างน้อยเดือนแรกเนี่ยจะต้องสูงสุดในที่เขาจะมีภายใน2 ปีนี้เราก็เลยตัดสินใจกันว่าพาเขาไปเปิดโลกดีกว่าแล้วก็เราก็พยายามระวังที่สุดเหมือนเดิมแต่ก็ให้เขาไปเปิดโลกมากขึ้นและในช่วงที่แบบภูมิเขายังมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเดี๋ยวคนจะงงไงว่าในภาพที่เห็นใน IG ทั้งหลาย อยู่ดีเราเที่ยวเยอะเนาะ ที่หลายๆคนถามมาก็เลยอยากตอบตรงนี้ด้วยเพราะหลายๆคนก็แบบเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆแบบออกเที่ยวเยอะพาลูกไปนู่นไปนี่เยอะจังก่อนหน้านี้ไม่ไปก็ขอตอบตรงนี้เลยว่าเพราะว่าเราระวังเยอะจริงๆแล้วแบบเราก็ติดแล้วหลังจากเนี้ยก็เลยแบบอยากให้เขาเปิดโลกบ้างในช่วงที่เขายังพอจะมีภูมิอยู่เดี๋ยวก็ต้องกลับไปเก็บตัวเหมือนเดิมแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็ระบาดเยอะมากๆก็อยากจะขอให้ทุกคนเนี่ยระวังตัวด้วยนะคะก็คือเราถือว่าเราระวังที่สุดที่เราทำได้แหละก็คืออย่าประมาทแต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นก็ขอให้เป็นเคสที่แบบเป็นน้อยๆหายเร็วๆ หลังจากที่เราถ่ายเสร็จเรียบร้อยเบบี้ก็ตื่นมาแล้วค่ะเบบี้ก็ตื่นมาแล้วค่ะ ดูเบบี้สิคะเมื่อกี้ยิ้มแฉ่งเลย ใช่ถ่ายกันอยู่นะคะเบบี้ก็ตื่นมาแล้วค่ะมาทักทายทุกคนใช่ไหมคะ อยากออกกล้องเหรอครับ มาบายบายทุกคนใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วสวัสดีปีใหม่ทุกคนอีกทีได้ไหมคะ นะคะ ไหนคะสวัสดีปีใหม่เด็กวันนี้หนูโอเคนะคะทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวกลับเมืองไทยหนูจะไปเช็คอัพอีกทีตอนนี้หนูก็ยิ้มแย้มได้ออกจากบ้านเมื่อไหร่หนูจะดีใจมากใช่ไหมคะหนูเก่งมากหนูไม่งองแงเลยค่ะ เป็นเด็กที่ตอนเป็นก็คือยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนเดิมต่อสู้ตลอด จะบอกว่านาตาชานี่คือตอนแรกแบบห่วงเขามากจริงๆแต่แบบเขานักสู้จริงๆตอนที่ป่วยคือจะเป็นไข้จะไอจะอะไรทุกอย่างเขาก็ยังมีรอยยิ้มเป็นนักสู้ของพวกเราจริงๆนะคะ
เด็กก็จะจับลิ้นอะไรคิดเมียก็อะไรลูกได้ข่าวว่าเป็นไข้นะคะพุงกระปอนเพียกินนมนานมาก ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ หนูเป็นนักสู้ใช่ไหมคะ แข็งแรงนะคะ อะไรก็ยิ้มไม่เฟื่อยอยู่แล้วเหรอคะใช่ไหมคะ นักสู้ตัวน้อยนะคะ ก็ขอให้ปลอดภัยไม่เป็นไรอีกนะลูก ใช่ไหมคะ แล้วหนูก็อวยพรขอให้ทุกคนไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ ปลอดภัยนะคะ นาชารักทุกคนนะคะ ครับก็ขอให้ทุกคนนะครับ โชคดีปีนี้นะฮะแล้วก็ขอให้ทุกคนแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยครับ ค่ะยังไงนะคะ ก็ฝากช่องฟลุกลีของเราเอาไว้นะคะ ถ้าเกิดอยากดูอะไรก็บอกเข้ามาได้นะคะ เราก็จะหาอะไรมาให้คุณผู้ชมชมกันเรื่อยๆนะคะ ขอให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ ปลอดภัยเหมือนแบบที่พี่ฟุกบอกเอาไว้นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีครับ สวัสดียังค่ะ บ๊ายบาย